เนี้ยตัดพวกเหล็กที่เหลือออกก็สวยนะแจมเนี่ยอยากทำแบบนี้เหมือนกันมันดูไม่น่ารำคาญดิถ้าใส่แอนบาร์สวยไหมใส่แบบนี้ก็แจมแล้วอ๋อนี่ของพ่อกันนี้สตาร์ทได้ไหมเนี่ยต่อตรงไปแล้วเหรอโครงอะไรก็สวยอยู่นะ